الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه من دارين آمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل Allah Rabbi zidna ilman nafi'ah. Alhamdulillahก่อนอื่นขอชูกรต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala นะครับที่อัลลอฮ์นะครับได้ไว้ชีวิตของพวกเรานะครับกับผมและพี่น้องเราทุกคนนะครับในวันนี้นะครับเรามีจิตใจศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala เพื่อที่จะได้ทำอามันอิบาดาตนะครับต่อพระองค์นะครับในวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับทุกครั้งที่เราก่อนจะ ทำอิบาดาตจะกระทบกุรอานต่อว่าบัยตุลลอฮ์จะเป็นการละหมาดถูกละหมาดเนี่ยจะต้องผ่านการเอานามละหมาดนะครับให้สมบูรณ์แบบก่อนนะครับซึ่งการเอานามละหมาดของเรานะครับที่สมบูรณ์ที่สุดคือการที่เราทำแบบอย่างนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและหลังจากนั้นในเมื่อเราเอานำมายั่งแล้วเราก็ต้องรักษานำมายั่งกันนะครับทำเพื่อที่จะให้นำมายั่งเข้าเรานั้นเป็นนำมายั่งที่สมบูรณ์นะครับโดยไม่ให้เสียนะครับไม่ให้นาลามานะเสียนะครับยังมาบินาซาบารังยังมาบินาซากันwuduสิ่งที่ทำไม่เสียนำละหมาดเขาเรียกบาตายมายั่งบาตายมายั่งเนี่ยเสียนำมายั่งนะdan yang membinasakan wudu itu 4 perkaraสิ่งที่ทำให้เสียyang keluar dengan yakinนะครับสิ่งที่ออกมาด้วยกับyakin daripada salah sesuatu daripada dua jalannyaนะครับออกมาจากทางหนึ่งทางใดนะครับจากสองทางเหล่านี้อะไรอย่างกบุญนะครับถึงออกมาจากทวารหนักดันทวารเบาดันดูบุญนะครับทวารหนักเนี่ยถ้าหากว่าออกมาจากสองทางนี่นะครับทวารหนักและทวารเบานั้นorang yang hidup sama ada yang keluar itu in นะครับที่ออกมานั่นคือคนที่ว่าปกติธรรมดาต่อไปนี่เรานี่แหละนะครับรอนะมันยังเสร็จเดี๋ยวรอยปั๊บสิ่งที่ออกมานั้นถึงแม้ออกมานั้นมันเป็นก้อนนะครับมันเป็นสิ่งก้อนเป็นก้อนถ้าว่าเป็นก้อนนี่จะอะไรเลยเมื่ออย่างคนที่ว่าเป็นนิ้วนะทั้งที่เหี่ยวบางที่ออกมาเป็นอะไรออกมาเป็นหินเป็นปะการังนะครับเมื่อผู้ชายนี่นักเสียนะมายังเป็นก้อนนะครับแต่ว่าanginหรือว่าออกมาเป็นลมที่ก็เรียกว่าตดนั่นเลยนะครับถึงว่าออกมานั้นจะเป็นลมก็ตามกระเสียนะมายังเหมือนกันถ้าออกมาจากสองทางนี้บาซะอียาatau keringออกมามันจะเปียกหรือว่าจะแห้งเวลาเราตดมันก็ตดแห้งตดเปียกอย่างละมันไม่เหมือนกันแล้วครับเนี่ยจะแห้งหรือว่าจะแห้งเปียกหรือว่าจะแห้งberadat keluarnya seperti tahi นะครับอาดาตปกติของการที่ว่าออกมาจากทวารหนักนี่ทวารหนักและทวารเบานะปกติที่ออกมานะ seperti tahi เช่นเราไปนะครับแรงภาษาคนบ้านเราว่าขี้นะครับอุจจาระนะครับdan kemih และเหยี่ยวปัสสาวะไอเนี่ยถ้าหากว่าออกมาทางนึงทางใดนะครับจากออกมาจากร่างกายของเรานี้นำมายังเสียนะครับนำละมาของเราเสียอันนี้คือสิ่งของที่ปกติที่ออกมาจากทวารหนักกับทวารเบาที่เราขี้ที่เราเหยี่ยวนั่นไงเสียนำมายังนะครับเสียนำละมาdan yang keduanya และข้อที่สองนะครับ menyentuh atau tersentuh นะครับ
akan satu juruk daripada kebun manusiaนะครับเราไปกระทบหรือว่าเราไปแตะต้องนะครับกับส่วนหนึ่งนะครับกับส่วนหนึ่งจากกบฏมนุษย์เนี่ยเราไปกระทบทวารเบานะครับเราไปกระทบนะครับเพศในภายในของผู้ชายภายในอันนี้เสียนะมายังนั่นนะครับถ้าว่าใครไปต้องข้องเองมันนี่เสียข้องเขาก็เสียนะครับไม่ได้yang wadih sama ada hidup atau mati ถึงไม่ว่าที่เราไปกระทบนั้นมันอยู่ที่คนหรือว่าคนที่ตายไปแล้วกเสียนำมายังนั่นไม่ได้นะครับเขาจะไปตอบเพจของผู้ชายนั้นยังไงนำมายังเสียนะครับkecil atau besarจะไปตอบข้องนะครับจะเล็กหรือใหญ่เลยแต่dan makna kebun itu และความหมายคำว่ากบฏนะครับเพศนั้นซากาตบากิลาลากีนะครับแรงถึงนะครับเพศของผู้ชายatau farat bagi perempuan หรือว่าเพศของผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับเสียนามละหมาดเนี่ยถ้าเราไปกระทบdan jikalau kebun yang terpotong sekalipun และถ้าหากว่าเพศของผู้ชายนั้นมันต้องตัดขาดไปก็ตีก็ตามนะครับSalama dinamakan dia zakat atau farat เขาก็เรียกว่าเพศของผู้ชายนั่นแหละนะครับถึงแม้มันต้องตัดขาดไปสมมติเราเดินเข้าไปในป่าปั๊บถึงเราไปเห็นอยู่ใต้ต้นไม้วันนี้นึกเรามีน้ำมายังนะครับไปตึ้งไปหยิบขึ้นมาแล่นี่นี่ข้องเคยนะครับเสียน้ำมายังนะครับจะตัดออกไปเลยก็ตามนะครับก็ว่าเพศนั่นคือไม่ได้เสียน้ำมายังถึงเราบอกว่าเอ๊ะเลยถ้าว่าไปลงไปในเล่เลยปิงเล่ไม่เสียนะมายังมาอันนั้นซัดคนละเรื่องนะครับที่เราเอามาตองให้ปะนี่นะครับนั่นนำเรามาเข้าเราเสียนั่นคือว่าการไปตองเอายาเพศข้องตัวเองหรือว่าข้องคนอื่นหรือว่าติดออกจากตัดออกจากร่างกายของมนุษย์นะครับไปตั้งอยู่ก็ไม่ได้นะครับทำให้นะมายังเสียมันกันนั่นคือฟาราดนะครับเขาเรียกว่าฟาราดนะครับเขาเรียกอวัยวะเพศถึงการแตะต้องแล้วนะครับการตองนี้ดันดิชาระกันมัญญาโตอีตูและกฎเกณฑ์ของการเราไปจับนั้นจับแบบไหนเสียจับแบบไหนไม่เสียdengan tapak tangan คือไปจับกับฝ่ามือนี่เนี่ยขีดมานานนี่ฝ่ามือตรงนี้ถ้าเราไปโทษกับฝ่ามือตรงนี้ซึ่งว่าเราขุบหนุงปะทุ่งปะนีปะทุ่งมันขุบล้นขุบลุดปั๊บถึงเราจับขึ้นมาได้ไปตึ้งไปโทษกับเด่นนิ้วมือตรงนี้นะครับเพจเรานั้นเสียนมายังเนี่ยตัดโทษกับฝ่ามือdan jikalau ada tapak tangan itu bulu yang lebih sekalipun ถึงแม้ว่าที่ฝ่ามือนี่ฝ่ามือของบางคนนะครับไม่รู้มันเขาบอกนี่เขาเรียกว่าบางทีมีคนอยู่ถึงเมื่อมีคนป้องกันอยู่ก็ตามก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นคือแรงถึงเพจที่เราจับไปฝ่ามือนะครับไปตองdan jikalau dengan tapak yang lasat sekalipun เราไปตองนั่นคือเราสัมผัสได้เรารู้นะครับdan yang dikehendakkan dengan tapak tangan itu perut ถึงก่อแรงถึงนะครับเทฝ่ามือตรงนี้นั่นนี่ขาวมดเททองนิ้วมือนี่ขาวมดนะครับเนี่ยอันนี้เนี่ยนี่คือเวทีเราไปจับน่าจะจับตอนนี้นะนี่คือเสี้ยนอารามาดนะครับเสี้ยนอามายังdan perut sekala anak jarinya sekira-kira apabila dihantarkan satu daripada dua tapak tangannya atas satunya serta ditekankan sedikit bersentuh ia นั่นคือการจับนะการที่เราไปจับในฝ่ามือไปนี่นะครับนี่คือการเสี้ยนามละหมาดเพราะว่าอะไรเนี่ยไปจับอวัยวะเพศของเราเองหรือว่าของใครก็ตามนะครับนี่คือใช้ด้านฝ่ามือนะ maka barang yang tersentuh itu maka barang yang tersentuh daripada dua tapak tangan itu ialah tapak tangan yang dikehendakkan dia dan pada ibu tangan dihantarkan perut satunya atas perut satunya นี่เป็นเรื่องราวมันซับซ้อนเรื่องนี้นะเดี๋ยวผมขออ่านสักนิดก่อน maka barang yang bersentuh daripada keduanya itu daripada had tapak tangan dan disyaratkan pula pada menyentuh itu bahwa adalah ia dengan tiada dinding ชายจับได้ฝ่ามือตรงนี้นั่นนี่เขาขีดขาขีดมัดหน่อยนะครับซึ่งทำจับวิธีไหนดีแต่ว่าไม่เส้นมายังเขาบอกว่าชายกับล้างมืออันนี้ไม่ใส่
นี่ได้วะอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ฝ่ามือนี่ไม่ได้นะครับถ้าไปต้องกับเศษล้างมือนี่ไม่ใส่วะนะครับไม่มีปัญหานะครับการละหมาดของเราdisyaratkan pada menyentuh itu bahwa adalah ia dengan tidak dining เราบาจับนั้นไม่มีข้องฟังกันถึงถ้าว่ามีปัดทุ่งมานี่เราเอาปัดทุ่งมาร้องอันนั้นไม่ใส่มีข้องฟังกันอยู่นะครับไม่มีปัญหานะครับอันนี้ที่เราจับตัวไปนี่ไม่มีใส่นั่นคือมีข้องปิดกันไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปจับโดยมือเปล่านั้นนะครับมายังเสียกุรอานก็เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยเอาผ้าไปร้องกุรอานถึงไงไม่มีนามายังนั้นไม่ได้นะครับมันไม่สวยมันไม่งามที่จับกุรอานเอานามายังให้เรียบร้อยก่อนบางคนนี่คือเอาผ้าปูมายังไปร้องถึงที่ผ้าไปดับนะอันนั้นไม่ได้ถึงในคับคันแต่ว่าเวลาคับคันสมมติกุรอานกำลังตกผัดอยู่บนพื้นนะครับถึงเดี๋ยวเราแค่พี่เอาไปเอาน้ำมายั่งมานี่นึกตัวเดียวรถมาเหยียบเสียคนที่เดินผ่านตัวเดียวอันนั้นไม่ใส่เวลาคับคันไปนั้นไม่มีน้ำมายั่งนั้นต้องช่วยกุรอานก่อนนะครับเอาไปตั้งตัวอื่นก่อนซึ่งว่าเราขี่รถปั๊บขี่รถผ่านมาถึงปั๊บเห็นกุรอานผ่านมัดขังนุ่นนะครับในเวลานั้นนั่งคับคันเราไม่มีน้ำมายั่งนั้นแคบลงไปเก็บพาขึ้นรถก่อนไม่ต้องว่าสุโรอยู่ตรงไหนว่าต้องแคบไปเอาน้ำมายั่งก่อนเดี๋ยวเรามาเก็บพอดีรถเหยียบมดพอดีนะครับนั่นเวลาจำเป็นนั่นกุรอานนั่นถึงกุรอานต่อไปที่เราติดตั้งอยู่พันนี้เราไม่มีน้ำมายั่งเราที่ทำความสะอาดถึงมาใช้ผ้าปูมายั่งมานี่อันนี้เขาเรียกว่าทำด้วยแกงไม่ได้นะครับไม่ได้นั่นกุรอานนั่นทำด้วยแกงไปเอาผ้าปูมายั่งไปร้องพอเราไม่มีน้ำมายั่งไม่ได้ครับถึงฮิวกุรอานผ้ากุรอานก็เหมือนกันนะครับแต่หากว่าผ้ากุรอานนั้นเราต้องเล่แล้วเราที่ผ้ากุรอานซึ่งมากุรอานในนั้นมีอยู่เล่มนึงถึงที่เลื่อนนั้นมันมีกีตาบนี่ปนอยู่ด้วยแต่ว่ากีตาบนั้นคือมันหมากว่ากุรอานอันนั้นไม่ใส่เขาเลยเอามาปนรวมกันผ้าได้นั้นปนรวมกันผ้าได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเอาผ้าเล่มเดียวไม่มีน้ำมายั่งถึงก็ใส่ในทุ่งมันถึงฮิวกุรอานไม่ได้นะครับแต่ถ้าว่าเราผ้ารวมปนกับกีตาบเนี่ยเราไม่มีน้ำมายั่งนี่ตองได้ไม่มีปัญหานะครับนั่งซื้อตัวไปเราใส่รวมกันในทุ่งหนึ่งกีตาบกุรอานนั่นเล่มเดียวแต่กีตาบนึงคุณมันมีหลายเล่มมาช่างแน่เลยว่ามันต้องมาร์กว่าในอัลกุรอานเลยอันนั้นคืออันนั้นไม่มีปัญหาไม่ใส่ในกรณีเป็นนั้นนะครับแต่ว่ากรณีที่ว่ากุรอานตั้งอยู่วันนี้ถึงก็เอาผ้าปูมายั่งไปมาร้องนะครับที่ไปจับไม่มีน้ำมายั่งอันนี้ไม่ได้เวลาคับคั้นนั้นไม่ใส่นะครับมาเล่นถึงเรื่องการเสียน้ำมายั่งการที่เราตองกับฝ่ามือนั้นเอาไว้เป็ดของเรานั้นผู้ชายนั้นทำให้เสียน้ำละหมาดdisyaratkan pula pada menyentuh itu bahwa adalah ia dengan tiada dinding นะครับการที่เราไปจับต้องนั่นคือจับต้องโดยไม่มีข้องฟังกันนะครับถ้ามีข้องฟังกันนี่ไม่มีปัญหาเนี่ยนี่berlapisไม่มีข้องมากันนะครับมาร้อง maka jika ada dinding dan jikalau nipis sekali pun tiada batal wudunya ถ้าหากว่าข้องที่มาร้องมากันนั้นเป็นข้องที่บางสักทีก็ตามไม่เสียน้ำมายั่งก็ใช้ทุ่งมือได้เลยกันนะทุ่งมือนั่นคือบางนะครับเรามีทุ่งมือใส่ทุ่งมือถ้าเราใส่ทุ่งมือนั้นข้องบางสักทีก็ตามนะtiada batal wudunyaไม่เสียน้ำละหมาดเราใส่ทุ่งมือปั๊บนะครับเราไปจับไม่ใส่นั่นคือข้องบางนะครับแต่ผมบอกมีข้องร่องอยู่ถ้าว่าไม่มีข้องร่องนั่นคือเสียdan yang ketiganya และข้อที่สามbersentuh dengan yakin การที่เราไปจับนั้นเราไปจับโดยมั่นใจว่ากูต้องโทษแน่นอนเลยอย่าไปนึกคิดว่าไม่โทษทีถ้าว่าไม่โทษทีหรือว่าโทษแล้วมานั้นอยู่ชักอยู่นะครับไม่มั่นใจอยู่ทางที่ดีนะให้เราเอาความมั่นใจดีว่ากูเล่นลาลากีไปโทษแต่ตองนะครับเนื้อdan jika terpotong zakatnya atau bijinya dengan perempuan นะครับและถ้าหากว่านะครับzakat นะครับของผู้ชายนั้นเพศของผู้ชายนั้นตัดค่าสักทีก็ตามนะครับเสียนะมายังนะ dan jikalau dengan tiada keinginan sekalipun และถ้าหากว่านะครับเราไปสัมผัสนั้น
โดยเราไม่ได้มีอารมณ์อะไรก็ตามไม่ได้เสียนะมายังนะครับอันนั้นคือซากาตนะครับที่เราไปจับอันนี้เขาเรียกว่ากรณีซึ่งเด็กแต่ว่าไม่ตัดแค่ที่นั้นเด็กที่ไม่ตัดแค่ที่นั้นนะครับแต่ว่าหัวไม่ได้คิดที่นั้นอันนั้นคือเขาเรียกว่าเราไม่ได้ไปโทษที่หัวมันก็เหมือนกันนะครับนี่เขาบอกเลยว่าทางเหล็กทางใหญ่นะครับไปแต่ต้องกันไม่ได้ซึ่งเด็กที่เวลามายังกับเรานั้นพยายามให้อยู่แถวหลังอย่าให้มาอยู่แถวหน้ามันมายังติดกับเรานะครับเพราะว่าเด็กมันไม่ได้ตัดแค่นั้นคือมันผ่านนายิสอยู่นะครับในตัวของมันในนั้นนะครับไอ้ไม้นั่นแหละซึ่งเวลาเด็กมายังนั่นกับเรานั้นพยายามให้อยู่แถวหลังและให้อยู่ห่างกับเราอย่าให้มายังติดกับเราแรงนะครับพออะไรในตัวของเด็กนั่นคือนะครับมันจะมีสิ่งของอยู่นะครับที่สกปรกอยู่เลยนะครับเป็นนายิสอยู่เนี่ยไปนี่แหละเราก็พยายามถึงผ่ามานั้นผ่ามาได้นะครับไม่มีปัญหาพอแล้วเป็นการฝึกใจเด็กเพื่อต้องการให้เด็กได้รักกับการอิบาดาตนะครับให้ได้ข่าวฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตอนที่ละหมาดนะครับให้เขาได้เห็นเป็นประจำนะครับผ่ามาได้ผ่ามาในการที่จะให้เรียนรู้เรียนแบบนะครับให้เราได้สัมผัสในการนะครับละหมาดของเขาด้วยอันนั้นคือสิ่งที่ทำไมเสียนะมายังนะครับต้องอวัยวะเพศ dan yang dikehendakkan dengan kulit itu barang yang lahir daripada rambut และนะครับและเขาว่าและแตกต่างกันนะครับทิ้งของที่จะบอกว่านะครับเนื้อหนังนะครับเนื้อหนังนะครับสิ่งที่อื่นจากผมคือเนื้อหนังจากผมนะครับปัญญ์yang hilang yaitu tiap-tiap perempuan tiap-tiap perempuan yang dan soh nikahnya คือเราไปแตะต้องนะครับเนื้อหนังของผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายเสียนามละมานะเราไปต้องเนื้อของผู้หญิงนะครับเทไม่ปิดกันเขาบอกว่าลาเฮนเดรีปาดารัมโบดนอกจากเส้นผมเราไปตองผมนี่เรามีน้ำมันยังนั้นไม่เสียนะครับด้านกีไปตองฟันนะครับเห็นฟันสวยพอยิ้มปั๊บไปตองปิ๊กนิดนึงไม่เสียน้ำมันยังนั่นคือก็เรียกไปโทษจากนะครับของผู้หญิงนั่นคือนั่นคือคนหญิงนะด้านกู้แลบไปตองแลบผู้หญิงนี่ไปตองเตะนิดเดียวมานี่ไม่เสียน้ำมันยังแต่ยายทกเนื้อนะถ้าว่าทกเนื้อนั้นเสียผู้หญิงลาวจะมาต้องผมผู้ชายไม่เสียนะมายังมาต้องแลบผู้ชายไม่เสียนะมายังมาต้องฟันผู้ชายวันนี้ไม่เสียนะละมานนะครับแต่เราทกเนื้อนั้นเสียอย่างฮีลังนะครับยาอิตุเตียบperempuan yang sah nikahnyaผู้หญิงที่ซอนิกากับเราได้ไอ้ส่วนลูกเรานั้นไม่มีใส่เลยนะครับลูกของเรานั้นนะครับนั้นไม่มีปัญหาลูกสาวลูกบ่าวเรานั้นไม่ใส่นะครับนั่นคือเขาเรียกว่าคนเดียวว่าไม่ซ้อนิกากับเรานะครับนั่นคือลูกสาวลูกบ่าวเรานั้นไม่ใส่นั่นคือเวลาเตะตองเนื้อนั้นไม่มีปัญหานำมายังไม่เสียนะครับไม่ใส่ถึงเมียเราเมียนี่ถ้ามาสาบอิมามชาฟีอีนี่เสียนำละหมาดใครทุกเมียมาเอานำมายังเสลปั๊บถึงกามายังกว่านี่เสียนำมายังแต่ฮานาฟีเขาว่าไม่เสียถึงเรานั้นนับถือเรานั้นอยู่ในมาสาบในต้องลบไปนะครับถ้าเราอยู่ในมาสาบฮานาฟีถ้าเราทุกเมียเรานั้นไม่เสียนำมายังแต่ถ้าเราอยู่ในมาสาบชาฟีอีนะครับนะครับทุกเมียเรานั้นเสียนำละหมาดเนี่ยเพราะว่านะครับอันนั้นคือมันคนละไส้เลือดกันนะครับแต่ถ้าว่าลูกนี่ไม่ใส่นะครับตัวไปนะอันนั้นคือการไปกระทบผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย dan yang keempatnya ต่อไปข้อที่สี่ hilang akan นะครับเสียสติคือเสียสติ dan akan itu satu sempah yang dapat yang dibezakan dengan dia antara kebaikan dan kejahatan คนที่เสียสตินี่คือคนเป็นไงคนที่เสียสตินี่คือคนที่ว่ารู้ว่าแบ่งแยกได้ตัวว่าอันนั้นข้องชั่วอันนี้ข้องดีทำไมคนบ้านั้นคนบ้านี่นะครับ
คนบานี่นะครับคนบาเหล่านี้นั้นเขาไม่มีบาปแล้วอัลลอฮฺตะอาลาไม่เอาพิษแล้วนะครับเพราะว่าเขาเสียสติได้แล้วนะครับอัลลอฮฺไม่เอาพิษคนเหล่านี้เวลามายั่งนั้นนะครับพ้นระบุนันดาอยู่นั่นแหละนะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาพิษแต่ถ้าเขาไม่ทำครับผมเขาบาไงเขาไม่สมบูรณ์แล้วแต่ถ้าหากว่าคนเดว่าฮีลังอาการนะครับคนเดเสียสตินะครับmaka hilang akan itu ada kalanya dengan gila เช่นเป็นบานะครับเป็นคนดีอยู่ปกตินี่พอเอานามายังเสร็จปั๊บร้อนแรงถึงบาขึ้นมานี่อันนี้เสียนามละมานนะครับหลังจากนั้นก็กลับแล้วมาเป็นปกติ yaitu penyakit yang menghilangkan pengetahuan นะครับคือโรคที่ทำให้เสียนะครับปัญญานะครับเป็นลมบามูได้ป่ะนี่เห็นไหมนี่เสียนามละมานเสียนามละมาน tetapi tiada hilang harakat tubuh dan kekuatan segala anggotanya แต่ว่านะครับที่ร่างกายของเขานั้นนะครับที่ร่างกายของเขาทำให้เสียสติในตอนเวลาว่าเขาปิ่นอยู่ตรงนั้นช่วงเวลาตรงนั้นนำมายังเสียนะครับพอหลังจากนั้นเขาต้องเอานำมายังไหมเนี่ยเขาเรียกว่าคนเนี่ยเป็นบา dan ada kalanya dengan mabuk และมีเรื่องนะครับสำหรับคนที่ว่าเมา yaitu jadara tiada tertentu perkataannya นะครับแรงไม่รู้เรื่องแต่แรงพุ่มพำแต่แรงมัวอันนี้คนเมาเสียสติเวลามาเอานามายังเอานามายังเสร็จปั๊บยังอยู่ในเมาแหละอันนั้นนามายังนั้นไม่ซ้อนะครับจ่ายไม่ได้เห็นไหมคนเมาคนนะครับคนยันมานี่นะครับอันนี้ก็เรียกว่านามายังจ่ายไม่ได้หลังปีyaitu cenderung tiada tertentu perkataannya พูดไม่รู้เรื่อง dan perasaan ringan badannya นะครับร่างกายนี่คือเขาเรียกว่าอ่อนหมดเดินเส้นหมดเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าวันนี้นะมันยังจ่ายไม่ได้ไม่ซ้อ atau ada kalanya dengan tidur หรือว่าคนที่นอนหลับนี่นอนหลับ yaitu hilang pengetahuan dengan sebab kandarun segala aurat otak kepala คือนอนเนี่ยจำไม่ดีนะถึงวันศุกร์เนี่ยอันตรายมากส่วนมากคนที่ว่ามายังวันศุกร์นี่เวลานอนเนี่ยหนังวันนี้ถึงหนังโควันนี้ถึงโบงนี่เลิกอยู่ถึงรับไปนะครับอันนี้เสียนะมายังเสียถ้าหากเรานอนรับหนังพิงฟ้าวันนี้รับไม่มีปัญหาเบิ้งเราไม่ได้เลิกนะครับนอนพิงฟ้าไปนี่นะครับถึงถ้าว่ารักยิงโหไปทีนึงปั๊บเนี่ยนะมายังเสียนั่นให้โบงนี่คือเรียบกับพื้นอย่าให้โบงนี่รู้ขึ้นมาบันนี้นะครับซึ่งเราในตอนนั้นเราไม่ใช่รู้นะครับบางทีมันออกมานั้นบางทีโบงเราขุบหาปั๊บมันขุบออกมาเราไม่ใช่รู้ตัวลมท้ายออกมานั้นนั่นแหละถ้าว่าโบงรู้ขึ้นมาบันนี้ปั๊บเสียนะมายังนั่นคือเร่งรับมันถ้าเราไม่รับเราหนังเช่ๆบันนี้เราอยู่อันนี้ไม่ใช่เขาเรียกว่ามันไม่รับคนที่นอนรับนั่นนะครับเนี่ยส่วนมากเนี่ยคือวันศุกร์นี่คือฟังกอตบานี่โอ้ร้อยแรงแล้วมันกินยานอนรับนะครับสายได้ฟังกอตบานั่นรับได้แรงนะครับงานเนี่ยส่วนมากจะนอนไปนี้ตั้งเป็นหนังเลือกไปบุ้งน่าเสียนะมายั่งเลยนะครับyaitu hilang pengetahuan dengan sebab kandarung segala aurat otak kepala kerana nahekนะครับhub daripada muadahเนี่ยdan tidur yang membinasakan wudu itu และนอนหลับโดยเสียนามายังนั้นแบบนั้นtidur yang tiada tetap keduduk yang pada bumi การนอนโดยที่ว่านะครับไม่เรียบพื้นตูดนี่ไม่เรียบพื้นนะครับyakni tidur yang tiada rapat orang yang tidur itu akan punggungnya เนี่ยไม่เรียบพื้นถ้าเรานอนเรานั่งปิ้งไปนี่เรารับไปเลยไม่ใส่ไม่เสียนะครับเอารับไปไม่มีปัญหานะครับไม่เรียบพื้นเนี่ยบ่วงเราให้เรียบพื้นนั่นแต่ว่านะครับพยายามรักษาเบื้องนี่คือเรียบพื้นให้เรียบกับพื้นเวลาหนังนอนรับนะครับถ้าว่านอนแบบนู้นนั่นจบเลยแล้วนั่นเขาเรียกนอนรับความพอในนู้นแบบนึงนะครับนี่เล่นถึงวิธีการหนังนี่หนังแบบรับแบบไม่เสียนะมายั่งนั่นทำผือนะครับคือว่า
ปืนมันไม่ตูดเรานี่ไม่เรียบปืนนั่นคือเสียyakni tidur yang tiada dapat orangนะครับyang tidur itu akan pulangnya ke tempat duduk serta tenang tidur atasnya itu maka keluar dengan katanya mabuk itu เรามาแลคำว่าเมาคำว่าคนเมาคนยันเวลาเอาน้ำมายังเซ็ตนั่นมันเผื่อเปิดโมละอันดาตังมาโบนะครับเริ่มแรกเวลาเอามาเอาน้ำมายังนั้นเริ่มแรกเอาน้ำมายังซึ่งปั๊บหลังจากนั้นdan keluar dengan katanya tidur itu bersangatan mengantuk นะครับและคนเดียวว่าเอาน้ำมายังเซ็ตหลังจากนั้นปั๊บซึ่งไปดื่มข้องเมาไปดื่มข้องยันบะนี่นะครับเล่งออกมาไม่เรืองถึงก่อนหลังจากนั้นปั๊บให้ยันไปพักนึงถึงน้ำมายังที่เอาเบอร์เดียวนั้นใช้ไม่ได้เสียนะครับเราบอกโอ้โบเอาน้ำมายังเสร็จแล้วถึงมายันแป๊บไม่นานไม่กี่นาทีนะครับโรดีรับมาแล้วถ้าว่าน้ำมายังเบอร์เดียวนั้นเสียไหมเสียนั่นคือใช้ไม่ได้นะครับน้ำมายังน้ำบาตายนี่เขาเรียกว่าอะไรการเอานาลามานั้นต้องรักษาให้ดีที่สุดนะครับต้องรักษาต้องดูแลนะครับกับตัวของเราเนี่ยให้สิ่งที่ว่าทำให้เสียนาลามานั้นเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับdan keluar dengan katanya tidur itu bersangatan mengantuk นะครับและมาแรงถึงคำว่านอนนะครับนอนนี้นั้นคือคนที่ว่าห่วงนอนอย่างแรง dan alamatnya itu mendengar perkataan orang yang hadir และเครื่องไม้ที่ว่าบ่งบอกว่านามายังของเขาไม่เสียนั้นเวลาเขาแรงอะไรขึ้นมานี่แรงมานี่เราได้ยินแต่ว่าเรากำลังรับเขาเรียกว่ารับในนะรับในถึงเวลาใครแรงมานี่เราได้ยินนะครับได้ยินเป็นช่วงนั้นนะครับไม่ใช่ว่ารับปนไปเลยนะครับได้ยินเป็นช่วงอยู่dan jika tidak dipaham akan dia และถ้าหากว่าไม่เข้าใจสิ่งที่เขาแรงมานั้นไม่เข้าใจว่าเขาแรงอะไรก็ตามที่เราได้ยินอยู่นั่นแหละนั่นเขาเรียกกำลังมีสติอยู่เลยdan keluar dengan katanya yang tiada tetap kedudukan pada bumi itu นะครับและมาพูดถึงคำว่าหนังโดยไม่เรียบพื้น tidur orang yang duduk yang rapat punggungnya นะครับke tempat duduk คือคนเดียวว่าหนังไม่เรียบพื้นต่อเดียวว่ามีน้ำมายังนะครับแต่ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้แหละหนังเผือเนี่ยเวลารับเนี่ยหูพอหูขึ้นปั๊บบ่งมันเรือกขึ้นแบบนี้หูขึ้นบ่งเรือกขึ้นแบบนี้ไงนี่เขาเรียกไม่เรียบปืนนะครับเวลาเราโยกเลยถ้าบ่งนี่จะเรือกขึ้นแบบนั้นนะครับนั่นคือเล่นถึงกรณีรับหูรับไปเลยนะครับนั่นสินะมายังนะครับอยากจะฝากถึงเวลาวันศุกร์อะไรนั้นต้องระวังสักนิดนะครับถึงเวลาคนเด็กคิดว่านอนนั้นพยายามนั่งแก่ๆเศร้าหรือว่านั่งแก่ๆฟ้านะครับให้ได้นั่งปิ้งรับไปฟังโคตบารับไปแล้วนะครับโคตบานะจำไม่ดีนะซ่องรอกาอาดของมายังโซโฮนั่นถึงคนเดียวว่าไม่มาฟังโคตบาเลยมาถึงปั๊บแต่นางคุยอยู่ข้างๆนอกอันนั้นบอกว่านี่เสียไปซ่องรอกาอาดแล้วถึงมาตุกซุกบางคนนะครับเป็นนางคุยอยู่ถึงในมายังนั้นในกิตาบตำราฮิดายะตุสซาลิกีนบอกว่าถ้าหากว่ามายัง40 คนวันศุกร์นั้น40 คนนั้นนะครับทั้ง40 คนนั้นบางอุลามะว่าถ้าใครคุยในเทเขากำลังเอาขึ้นก็ตบายอย่างนั้นฮารัมคนนี้นั่นทำอะไรไม่ได้เลยถึงบางอุลามะว่ามักรุเท่านั้นนะครับแต่เราเอาในเงคำพูดของอุลามะเต็นนักดีว่านะครับเพราะว่าโคตบานั้นมันเป็นซ่องเราก็อ่านข้องมายังว่าโซโฮนะครับทดแทนซ่องเรามายังโซโฮนะครับถึงสัปดาห์ละครั้งบัดนี้เรามาฟังโคตบาเรามาฟังเขาบรรยายให้ฟังบัดนี้ถึงเราเห็นหนังตังนอกบัดนี้นะครับเสียไปแล้วซ่องเราเลยทีถึงมาตุกซุกถึงมาเอาข้องฟังเอาข้องดีแต่มาเสียดายมาเอาข้องดีแต่ว่ามาเอาไม่ได้เนี่ยนบีสั่งเลยแหละเวลามาถึงสุโรเข้ามาในมัสยิดปั๊บให้ละมาซ่องรอกะอาดก่อนจะหนังนะให้มายังซ่องรอกะอาดก่อนนะครับก่อนที่หนังนั้นต้องละมาซ่องรอกะอาดละมาอะไรละมาตะฮียะตุลมัสยิดเคารพพักมัสยิดและแต่กรณีนั่นแหละซึ่งว่าเราที่มายังมาญาตินะครับมาญาติยังไม่มาที่ซึ่งเราเข้ามาก่อนแล้วก่อนหนังนั้นให้มายังซ่องรอกะอาดก่อนอย่าพึ่งหนังเนี่ยเพราะอะไรเคารพพักมัสยิด
ให้เราเนี่ยนะข้าพเจ้าละมาสุนัตเอติกับซ่องเราก็อาเผื่ออัลลอฮ์ตาลาตลอดบุรุษที่มายังอะไรด้วยกันนั้นกันเนี่ยนะมายังเอติกับมายังคารพพักมัสยิดซ่องเราก็อานะครับแต่เป็นกรณีไหนแหละเอ็นมาแต่บางคนบอกข่าวมาตึงมันซุกกันเหมือนกันมาตึงก็เต็มกันละข้อโตบานี่ก็เหมือนกันต้องมายังนะครับแต่ว่าเนี่ยย้ายมันยาวแรงนะครับต้องมายังซ่องเราก็อาก่อนหนังแต่ว่าส่วนมากเรานี่มาถึงปั๊บหนังเลยนะครับบางทีมาซ้ายกันหนังเลยนะครับเนี่ยสุนัตให้มายังตะฮียะตุลมัสยิดก่อนจะหนังใช่ไหมซึ่งนบีสั่งว่ามาสุเรานั้นมาให้เร็ว วันศุกร์นั้นมาให้เร็วเพราะอะไรคนที่ว่ามาชั่วโมงแรกคนที่มาตั้งแต่ตีเก้านู้ชั่วโมงแรกตั้งแต่ตีเก้าตีแปดตีเก้านู้คนนี้พ้นละบนได้เหมือนอย่างก็ทำกุรบันอูดตัวนึงซึ่งอูดตัวนึงตึงแร่ที่ราคามันกี่เบิ้ลนะครับมัน5 อย่างได้พ้นละบนเมื่ออย่างก็ทำกุรบันอูดตัวนึงคนเดียวมาแต่ว่าที่นั้นวันศุกร์นั้นมาฟาวสุเรานะครับซึ่งคนเดียวมาในชั่วโมงตีสองนะครับชั่วโมงตีสองตี10ตี10ตี11ช่วงนั้นนะครับคนนี้นะครับได้พ้นละบนนะครับเท้ากับเขาเฉียดหัวตัวนึงนะครับซึ่งคนเดียวมาชั่วโมงสุดท้ายเผื่อนนะครับตัวกอเตกอที่ขึ้นก็โตบาแล้วจะไม่ดีนะมาเลกาจะอยู่ข้างนะครับจะอยู่ซ่องคางนี่ซ่องคางมิมบานนี่เรามองไม่เห็นใช่ไหมข้องที่เราไม่เห็นถึงเราไม่รู้มาเลกานั่งคอยจดบัญชีอยู่นั่นคอยแล่อยู่นะครับใครมาชั่วโมงแรกก็จะเขียนไว้ให้นะครับใครมาชั่วโมงที่2ใครมาชั่วโมงที่3จะเขียนไว้ให้ถึงเพราะว่าเขาอาซานนะครับตัวก็เตเยี่ยมนะครับเยี่ยมบันไดขั้นแรกที่ขึ้นไปมิมบานนั้นบัญชีตกปิดได้แล้วคนที่มาชั่วโมงสุดท้ายนั้นเหมือนอย่างเขาทำกุรบันไข่ไก่โหลกนึงนะครับมันเล็กกันไปเลยนั่นแหละคือมาสุเรานั้นไอ้มาเร็วนะครับถ้าเราที่เอาพ้นละบนหญิงใหญ่การทำกุรบันก้องอูดตัวนึงนะครับถึงวันศุกร์นั้นนะครับศอลาวาตอยากจะฝากถึงพี่น้องเราทุกคนศอลาวาตนั้นพยายามว่าให้มากๆนี่มันอย่างหนังเชื่อๆแบบนี้นะครับศอลาวาตให้มากๆนะครับว่าให้ได้ไล่ครั้งนะครับโดยเฉพาะวันศุกร์นั้นนบีสั่งแรงและวันศุกร์นะคนที่ศอลาวาตมากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พ้นละบนเนี่ยนะครับยิ่งใหญ่มากนะครับมันแตกต่างกันนะครับแต่ละการกล่าวศอลาวาตของวันอื่นนั้นกล่าวได้เหมือนกันแต่ว่าวันศุกร์นั้นคือเป็นวันที่พิเศษนะครับวันที่พิเศษที่สุดนบีบอกว่ามันซัลลาอะลัยยาฟียามินจุมอะตีสามานีนามารรตันกอฟารัลลอฮุลาหูซุนูบาหูสามานีนาสนาตันbarang siapa membaca salawat atasku Nabi ใครก็ตามที่กล่าวศอลาวาตให้กับฉันdi dalam hari Jumat ในวันศุกร์280 kali 80 ทีต้องใช้เวลาต้องหนังเสียสละเวลานะอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดนับไปเรื่อยๆนะใครกล่าวศอลาวาตให้กับฉันในวันศุกร์80 ทีนบีว่าniscaya mengampuni Allah baginya akan dosanya 280 tahun แน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยบาปให้กับเขานั้นถึง80 ปีนี่อายุของผมกับพี่น้องนี่ที่ถึงมานี่อายุ80 ปีนี่นะครับอัลลอฮฺจะอภัยบาปให้เรานั้นอายุนะครับถึง80 ปีเนี่ยใครที่ศอลาวาตให้กับนบี80 ครั้งในวันศุกร์นี่เลขวันศุกร์นะ80 ครั้งในวันศุกร์นั้นอัลลอฮ์จะอภัยบาปให้กับเขานั้นถึง80 ปีเห็นไหมเนี่ยทำได้ไหมเนี่ยวันศุกร์นี่คือมันเป็นวันแห่งการที่มีเกียรติเป็นวันแห่งการลบล้างบาปให้กับเราลงแร่ศาสนาไม่ใช่ศาสนาอิสลามเขาเรานี่ประเสริฐมากนะครับเพื่อต้องการให้ได้ล้างว่าใจสัปดาห์ละครั้งเตมาขึ้นข้อต่อบาให้ฟังนั่นเตว่ามาอ่านข้อต่อบานั้นต้องการล้างจิตใจของพวกเราอยากให้ทุกคนนั้นได้ฟังสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดมาอะไรบ้างนะครับแต่ว่าพอมาฟังถึงปั๊บมารับลาวันนี้เสียดายนะครับเนี่ยอันนี้วันศุกร์นั้นพยายามศอลาวาตเก็บ80 ครั้งให้ได้นะครับ
ซึ่งซอลาวานั้นผมแรงอยู่ประจำพี่น้องครับมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากและมันเป็นสิ่งที่ว่าจะมาช่วยเหลือชีวิตของเราบางที่เรากำลังเจ็บป่วยอย่างนั้นมันอาจจะมาเป็นยามันเป็นยาให้กับเราได้นะซึ่งเราไม่ใช่รู้ซอลาวานั้นเป็นยานั้นยาพิเศษนั้นนะครับที่เรามองไม่เห็นนั่นลินนกระดิกอยู่เรื่องซอลาวานั้นนะครับทำได้ถูกเมื่อถูกเวลานะครับเมื่ออย่างประวัติมาก่อนที่ผมหลายฟังเนี่ยว่าผู้ชายเดินทางไปอีกประเทศนึงส่งคนปามันปรากฏว่าปาของแกนั้นนะครับเสียชีวิตในประเทศนึงนะครับถึงกันโลกของมันนั้นนางฟ้ามายาตนะครับนางแลมายาตปรากฏว่ามายาตของปาอันนี้ดำตั้งตัวมันดำมาตั้งตัวเลยถึงพุ่งนี่พองมายาตนั้นพุ่งพองแล้วก็ดำตั้งตัวในคืนนั้นเด็กคนนี้นอนรับไปนะครับหลังจากรับแขมายาตของปานั้นปรากฏว่านะครับมันเห็นนะครับในรับนั้นในฝันนั้นเห็นว่ามีผู้ชายเดินเข้ามาห้าปามันพอมาถึงต่อหน้าปามันครับผู้ชายคนนี้นั้นเอามือของแกนั้นลูบไปในบนหัวที่ศีรษะที่ใบหน้าลูบให้หมดทางหลังมายาตของปามันลูบถึงตีปุ่งนี่บีบนะครับลงมาเรื่อยๆตั้งแต่ตีพองนั้นลงบีบลงมาลูบมัดทางร่างกายปรากฏว่าปาของแกที่เป็นมายาตดำอยู่เมื่อก่อนนี้กลายมาเป็นร่างกายนี่ข้าวลบเหมือนเดิมข้าวแรงว่าเมื่อก่อนเลยถึงมีแสงในมายาตของปามันเด็กชายคนนี้ก็เลยตกใจถามว่าท่านเป็นใครนะครับผู้ชายที่เดินข้าวนะมาบอกว่าข้าคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเด็กชายนี้ได้เห็นท่านนบีในฝันนะครับเทมาห้าปามันนั่นคือท่านนบีนะครับเด็กชายนี้ว่าเลยปาของฉันเนี่ยทำอะไรว่าให้กับท่านทำความดีอะไรว่าให้กับท่านถึงท่านได้เข้ามาห้าปาของฉันในวันนี้ได้มาช่วยเหลือนะครับนบีก็บอกว่าปาของเธอนั้นตอนที่มีชีวิตอยู่นั้นเขามักจะเป็นคนที่ว่าลิ้นเนี่ยกระดิกนึกถึงฉันตลอดนะครับพี่น้องกับนบีอยู่ที่กุโบร์มะดีนะห์นะครับเวลาเราศอลาวาตที่ดูมาแกได้ยินแกรู้ว่าใครกี่ล้านคนที่ศอลาวาตคนนี้ที่นึกถึงแกนั้นเวลาเราศอลาวาตไปที่นั้นแกได้ยินนะครับแกดีใจมากว่าอุมัตนั้นไม่ลืมแกอุมัตของฐานประชาชาติของแกนั้นไม่ลืมแกแต่ถ้าเราลิงไม่เคยกระดิกในการศอลาวาตให้กับแกเลยนะครับนบีจะเสียใจและนบีจะคิดถึงพวกเราตลอดนะครับไปถึงวันเกียรติแล้วไปถึงวันเกียรติเห็นไหมแต่ผมอ่านมาก่อนนี่ว่าแกจะรู้จักรองรอยของการเอาน้ำละมานเราทำน้ำมายังเชื่อมในแสงมันจะมาเชื่อมนั้นถ้าเราเอาน้ำมายังให้เชื่อมนี้แสงกันมาเชื่อมนี้น้ำมายังเชื่อมนี้แสงกันมาถึงนี้เห็นไหมในวันเกียรตินั้นมันอยู่ติดแสงของการเอาน้ำมายังเขาเราเชื่อมในซึ่งตอนที่เราเอาน้ำมายังนั้นเราศอลาวาตให้กับท่านไปเรื่อยๆนะครับให้กับนบีนะครับซึ่งพอวันเกียรติถึงมาปั๊บเราจะได้เป็นคนหนึ่งที่นบีรู้จักว่าอุมัตของแกนะครับแกจะรู้จักกับร้อยการเอาน้ำมายังนะครับพ่อเวลาตื่นก็ไปขึ้นตาฉังจำไม่ดีนะทั้งผมท่านนบีมุฮัมมัดพี่น้องเราทุกคนทั้งหมดนี้นั้นทุกคนเลยตั้งแต่คนแรกนบีอาดัมนั้นนะครับทุกขึ้นตาฉังกันครับถึงเวลาขึ้นตาฉังในวันนั้นเขาไม่ได้ฉังตัวของเรานั่นไอ้ร่างของเราตัวของเรานี่มันถ้าว่าเสียไปแล้วนั้นมันเป็นนอนจอบไม่มีขาแล้วโดวิญญาณตัววิญญาณของเรารู้ของเรานั้นถ้าไม่ตีแต่เรามายังถึงวัน5เวลานั้นตื่นกำลังวิญญาณกำลังกินอาหารอยู่นะครับบางคนอ้วนแต่ไม่รู้ว่าวิญญาณของตัวเองพร้อมมาพออะไรไม่ได้มายัง5เวลาไม่ได้ให้มันกินไม่ได้อ่านกุรอานมันไม่ได้กินนะครับไม่ได้ศอลาวาตให้กับนบีมันไม่ได้กินไม่ได้ซิกรุลลอฮ์มันก็ไม่ได้กินนะครับถึงเราอ้วนร่างอ้วนแต่เวลาวิญญาณนั้นคือพร้อมนั่นไงเขาจะไปชังวันนั้นโดยเหตุนี้แหละอยู่ดุนยาวันนี้สะสมโดยกับการทำอิบาดาตศอลาวาตอ่านกุรอานมายัง5เวลาใหญ่คัดเปื่อให้วิญญาณเขาเราได้อ้วนกันพอไปขึ้นวันนั้นปั๊บขึ้นตาฉังพอตอนขึ้นตาฉังนั้นต้นรู้ไหมนบีนั้นไปยืนข้ออยู่ข้างตาฉังนบีอยู่ข้ออยู่แต่จริงเกนั้นเข้าสวรรค์แล้วอัลลอฮ์สั่งให้เข้าสวรรค์แล้วถึงนั้นนบีว่าฉันจะไม่ไปกราบแต่อุมัตของข้าไม่ได้เข้าสวรรค์มัดข้าจะไม่ไปและที่ฟังแต่เกรักเรา
ถึงเรารักแกมาถ้าเรารักแกนั้นซอลาวาตเลยตอนนี้แกกำลังนะครับอยู่ที่มัสยิดมะดีนะห์นะครับกูโบของท่านแกรออยู่ทุกคนนะครับวันนี้เราก็ซอลาวาตเต็มที่นะครับเพื่อจะให้เราได้ก็เรียกว่าให้ส้มกับการเป็นอุมมะของแกยืนอยู่ข้างตาช้างพอเห็นคนพอเห็นคนนึงแกรู้จักด้วยการว่าเราซอลาวาตเรานำมาอย่างนี้แหละเห็นพวกเราคนนึงนะครับพอเราไม่เคยทำบาปเรื่องอื่นมาอย่างนึงอย่างใดพอคุณตาช้างนึงปั๊บปรากฏว่าบาปนี่มันนักนะครับนักว่าผลบุญนะครับบาปนี่นักว่าผลบุญนะครับพอนบีเห็นไม่นั้นรู้ไหมแกตกใจด้วยความแกตกใจถึงแกรู้จักคนนั้นแกแค่เอาผ้าสะบันที่คล้องอยู่ที่คอนี่เอาไปตั้งไว้ที่ผลบุญที่กำลังเบาเดียวนะไปว่างไว้ปั๊บปรากฏว่าทำให้นักขึ้นเห็นไหมนั่นแกพยายามช่วยนั่นช่วยคนที่มานบีรู้จักเราอยากคิดนะว่าเราเกิดมาอยู่ของนบีมุฮัมมัดนบีอยู่รู้จักหมดทุกคนไม่ครับรู้จักด้วยอาศัยเราซอลาวาตให้แกเรานำมายังสิ่งเหล่านี้นบีจะรู้จักเรานะครับนั่นแหละถึงก่อนนอนนั้นพยายามก่อนนอนนั่นคือให้ได้สัก100 ทีนี่ไม่ต้องมากอย่างน้อย100 ทีนี่ก่อนนอนซอลาวาตก่อนนอนนะครับบางทีเราได้ฟันถึงนบีนั้นตัวใหญ่คนเดียวฟันถึงนบีนั้นคนนี้นั้นนะครับได้ไปอยู่กับนบีในสวรรค์แต่ว่าอยากและแต่ละคนนั้นที่ได้ฟันเห็นนะครับผมเองนี่ก็ไม่เคยฟันเห็นนบีที่กันอย่างว่าเตตื่นเขานะครับนั้นแหละต้องอาศัยการซอลาวาตก่อนนอนนั้นให้มากที่สุดเผื่อได้เผื่อเราจะได้พบกับท่านนะครับเราจะเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอขึ้นแต่ชังบาปมาแกจะช่วยเราแล้วนะครับพอเวลาไปอยู่ที่สะพานซีรอดไปอยู่ที่สะพานซีรอดนั้นมาเลกาจิบรออีลกับท่านยืนแลอยู่คอยแลพวกเราว่าติดตกไม่ตกนะบางคนอุมมะของแกรู้จักตกลงไปสะพานแต่ว่าช่วยว่าสะพานนายโยงอยู่แบบนี้นะครับโยงอยู่ถึงนบีมาถึงจับมือชักขึ้นลบมานะครับผ่าขึ้นลบนะครับไม่ให้ตกลงไปนั่นคนที่นบีรู้จักเนี่ยตั้งป้มพี่น้องทุกคนนั่งฟังวังวันเกียรตินั่นคือต้องการคนช่วยเหลือใครอัลลอฮ์บอกเลยว่าไม่มีใครสามารถช่วยได้ชาฟาอานีนบีมุฮัมมัดจะช่วยเหลือบรรดาอุมัตของแกได้เนี่ยถึงทำผือที่ให้แกได้ช่วยเหลือเราให้ได้วันนั้นตั้งความหวังเราก็ซอลาวาตให้กับท่านนบีให้มากที่สุดเนี่ยเรื่องพี่น้องพยายามหัวใหญ่มากๆลิ้นของเราวันนึงให้ได้สัก80 ครั้งหรือว่า100 ทีนึงเก็บไว้นะครับสะสมไว้ให้ได้หวาขับรถก็หวาได้นะครับตื่นไปทำงานได้ก็หวาได้ตลอดเนี่ยเป็นว่างมากเราทุกคนพยายามให้ได้ดิกเรื่องการซอลาวาตให้มากที่สุดนั่นคือการที่ว่าเรานั้นรักกับท่านนบีมากนะครับสักวันนึงเราจะได้พบกับท่านนะครับในส่วนสวรรค์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมพร้อมไว้ให้แล้วนะครับในวันกิยามะฮ์เราจะได้ให้ได้นบีได้ช่วยเหลือเราชาฟาเรานะครับเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนั้นคือเล่นไปถึงเรื่องการซอลาวาตจากการเอานำมายังที่ทำให้เสียนามละหมาดทั้งหมดนั้นนะครับถือว่าเป็นอิบาดะห์นึงนะครับให้เราเอาไปนั่งคิดกับตัวของเราพิจารณากับตัวของเราให้มากที่สุดว่าสักวันนึงเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทำผือที่นำมายังเอาไว้